กียร์ต่ำมาตลอดเลยมีเสียงโป๊ะๆอยู่ไกลรังนก เห็นป้าบอกว่ารังนกอยู่ รังนกนกเขาคาบมาท นี่แหละ ๆเนี่ยนะ แล้วก็ตายไม่ให้รังรุ่งนะก็ไผ่แล้วต้นเขาจะ อันนี้คือกำลังออกดอกใช่ไหมครับ ออกไปแล้วครับแล้วก็ตายเขาเรียกภาษาเนี่ยเขาเรียกออกขี อ๋อ ต้นไผ่ครับนั่นน่ะกอไผ่นั่นน่ะครับเดี๋ยวผมจะขอให้ไว้ที่ร้านเขาทำปัจจุบันเขาทำ นะครับไผ่เลี้ยงครับกำลังออกดอกเนี่ยแล้วก็คงจะตายอีกดอกที่เห็นนี่ควันจากไฟป่านะเห็นป่าไปลงมาก่อนไม่ใช่ไม่ผ่านตาไม่ใช่ฟังมาที่มันถึงแล้วไม่ใช่หรอกนี่จะไปเส้นดินอยู่ลงมา ลมมันมาทางนี้พาควันมาด้วยำโอ้ยสวยถ่ายไว้สวยสวย ต่อเลยครับต่อเลย ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดมันเป็นอุบิเหตุเนี่ยจะมีคนข้างล่างดึงเชือกบีเลย์อยู่ ถ้าเชือกตึงเราจะคาห้อยอย่างนั้นครับถ้าคนข้างล่างบีเลย์แกล้งเราคือดึงเชือกตึงเนี่ยอยู่กันทั้งวันนะครับไม่มีทางลงได้ปลดเชือกก็ปลดไม่ได้ปลดอุปกรณ์ก็ปลดไม่ได้ถ้าดึงก็ไม่ต้องลงหรือก็หงายไปเลยเก็บรอยังรอเลยครับ อ้อยหี ง่ายดีนะจบเลยนะก็เอาน้ำเนี่ยที่เหลือเนี่ยน้องมาต้มเลยไม่ต้องทำเยอะเลยจบเพราะเขาต้มแค่ใส่สักฝาหนึ่งก็4 วัน 3 คืนฝนตกทุกวัน โอ้ยเท่อะ เก๋ เก๋เครื่องเขาอะ ๆ
ตัวเองเนเตอร์ ใครมีเลด้วยคนให้กำลังใจมันเยอะมากเลยเนี่ยนะครับสองข้างปล่อยได้เลยดูมือเลยดูมือขึ้นก็ได้ดูมือขึ้นเลยลงมาครับแป๊บนึงครับรอก่อน